อย่างนี้ขนาดเจ็บเต็มแหเลยวะกี่ตมอย่างนี้ลูกพี่บอลตายลึกเติบเลยเนาะหนักถึงเลยนั่นนี่ลังมันหลวมป่ะจันหลวมอยู่ลงปลาครับลงปลาคือเก่ากูจะว่าน้ำเลิกปั่นเขายืนก็มีอย่างนะไม่วะออกนี่เลยเป็นยางพวกที่เจ้าหูเนี่ยกล้องโอ้ปลานิ้นตัวนึงได้เยอะเลยนะในการโอ้เฮ้ยปลากระดีใส่ปลาคอยังจุดตกอยู่ดอกสาดมันมึนน่ะเอาครับใส่เลย
ยังขาแข็งๆคือจังกินตาเลยเมื่อกินหรอก จมบุญเลียว เกียร์ไม่ได้แล้ว โอ้ยเหม็น ไปนั่งผมพ่อบอกไม่มีอะไรในกอไข่ กันแหได้มันสิบปลดอันนี้บ่เนี่ย ไม่ได้ดีหัว นั่นน่ะ ไม่ได้ดีเจ็บหนัก เมนพอจ้านะเอาไหนสักอันหนึ่งพอจ้าได้19 โต๊ะป้า ไปมันเปื้อนเหรอลูกบอกยากเลยดิ